สวัสดีครับพี่น้องตาท่าพ่อหนาไปยินพบพ่อพี่น้อง เช่นเคยครับผมพ่อหนาไปยินผ้าพี่น้องมากินมื้อนี้น้ำตกกุ้ง น้ำตกกุ้งพี่น้องนี่แอมมีเดียมคือกันนะครับมื้อนี้น้ำตกกุ้งลวกแบบบ่สุกปานใดครับแบบสะดุ้งพี่น้องกินแต่ดิบหลายเนาะครับถ้าพี่น้องเบิ่งสุกผมก็สิจัดสุกให้พี่น้องอยู่นี่แหละ นะครับเนาะมีผู้ใดอยากกินดิบบ่ครับพี่น้อง โอเคครับแซ่บๆเป็นกันครับนี่สาลาแหน่หอมกว่าขัวผักชีลาวแล้วก็อันนี้หอมเปรย์นี่บักยังหมกยำจัดไปพี่น้องจัดไปเนาะจัดเหมือนกันมาครับพี่น้อง หิวเข่าฝนตกมือแรงเปียกเบิดเหลืองานมาแซ่บเหมือนกันพี่น้องมาขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดตามนะพี่น้องเด้อช่วงนี้น้ำท่วมกุ้งใส่มาไงเนื้อหวานแซ่บเจ๋อที่เก่าพี่น้องแซ่บเจ๋อเบิ่งบอลไปพร้อม บอลไทยผมชื่อเล่าเมื่อที่ก้อยให้เบิ่งเน่าแต่วันนี้ก็แซ่บพี่น้องกินได้น้ำทุกคนเห็นไหมพี่น้องเอาใส่มาเย็นเอาใส่ซ้ำนิ้วก้อยนี่มือนี่น้ำตกไปน้ำตก หอมครับหิวขอมันฟ้าพ่อหอมเปรี้ยวผักชีมันจะเนี่ยหอมเนาะเพื่อนมันกินกาแฟแล้วไม่หน่อยเพิ่มว่ายังก็มีเดียมแรร์จนแบบหอมกับขั่วพริกป่นมันขึ้นน้ำตกเลยพี่น้องขึ้นน้ำตกเนื้อน้ำตกหมูอ่ะแต่มันเห็นเป็นเนื้อกุ้งครับหอมบักนาวเบิ่งบอลขอตัวด้วยค่ะชาติไทย
จวดจังเลยนี่น้ำมันสุดยอดเลยจำน้ำช่ำตึงดาเจ้าเนาะเบิ่งบอลบอลไม่พร้อมอยากเจอพี่คิงเกือบเสียบแบบนี้ผู้หญิงผู้ชายกินได้หรือบ่กินดิบน้ำมันแซ่บจำเอาตะกี้มิตรจำมิตรปนนะพี่น้องเนาะสมัยตะกี้มิตรปนกับออมบางห้องลูกหลายนี่วะน่ะเอาเนี่ยปลามากคอน้ำปนน้ำแกงใส่ผักได้หลายเนี่ยจะสะดวกเพราะว่าเหตุงานมันกับมือไปแห้งหรอกเอาอันไหนมันสะดวกสบายที่กินได้เร็วๆนั่นแหละเนี่ยมากับบาทเขาตะกี้ดำให้ดำหน้ามากกับเมียต้มก็ได้แกงก็ได้นึ่งข้าวเหนียวทุกดอกของเป็นเล็กน้อยบ่อยากกินแล้วป่นข้าวแก้วสวยเก่าอยู่ในอ้อมหอยแห้งโอ้ผมแห้งมาละมาสู้กินมารุ่นเดียวกันก็เบาเท่าเลยนี่มาละที่ผมส่งไปให้แล้วกินเบิ้ลเหรอ3 ทีถุง ผมถุงเดียว ได้ไปใส่อยู่จนสุกขอทานก่อนลวกแบบมีเดียมแรที่ผมนะมันสุกมามันก็เสียเนื้อมันก็สีแน่นมาขันแบบลวกๆแบบนี้ครับทั้งนุ่มๆกับอีกพี่น้องกุ้ง100ผมกินจะเบิดหรอข้าวเมาน้องเอามาให้เขาเช็ดเชื่อมมากมั้ง
น้องกลางห้องของหวานมันว่าน้องFTติดตามมาตั้งแต่รักร้อยรัก10รักเก้าห้องน้องแบบอีกน้องกุ้งแบบเกือบ20ตัวผมกินอย่างแบบน้องมึงเป็นอะไรแบบอื่นน้ำโต๊ะกุ้งครับจงไว้ตากล้องก่อนกินเบิดคนเดียวไรกะคอเลสเตอรอลจมไรพี่น้องสีบ้านคอเลสเตอรอลกับสร้างกินย่างเดียวโอเคครับมักแตงหน่อยโอเคครับพี่น้องแซ่บอีน้ำตกกุ้งขอบคุณทุกไลค์ทุกซับสู่การติดตามนะพี่น้องเด้อคลิปหน้าพอกันไหมครับผมลองเห็ดเบิ่งใส่บักนาวข้าวคั่วเองหอมมันจะหอมตัวยำว่าไงแซ่บสวัสดีครับเขาผมกินเกลือเบิด